ท่านสุภชัยใจสมุทรท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมกสวท่านรองที่การบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยท่านผู้บริหารการรถไฟแห่งประเทศไทยผู้แทนคณะหน่วยงานแขกผู้มีเกียรติทุกท่านในนามของคณะผู้จัดงานขอกราบขอบพระคุณท่านสุภชัยใจสมุทรท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการท่องเที่ยวโดยรถไฟสายอีสานสู่การใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์และส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ในครั้งนี้ซึ่งเป็นรอบปฐมฤกษ์โครงการวิจัยการพัฒนาการท่องเที่ยวโดยรถไฟสายอีสานสู่การใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์และส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ได้รับทุนสนับสนุนจากกระทรวงการอุดมศึกษาวิจัยและนวัตกรรมโดยคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์และวิจัยและนวัตกรรมหรือสกสวซึ่งมีหน่วยงานบริหารจัดการทุนด้านการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศหรือที่เราเรียกว่าปพขครับแผนงานการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจสร้างสรรค์เป็นผู้ประสานงานภายใต้โครงการวิจัยการพัฒนาการวิจัยที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ในเชิงพาณิชย์หรือ Research Utilization โครงการนี้มุ่งเน้นการเพิ่มการสร้างมูลค่าเพิ่มและมูลค่าใหม่ทางการท่องเที่ยวด้วยการเชื่อมโยงทรัพยากรทางด้านการท่องเที่ยวด้านประวัติศาสตร์ธรรมชาติวัฒนธรรมกับพฤติกรรมความต้องการของนักท่องเที่ยวเพื่อสร้างประสบการณ์ใหม่ด้วยการเดินทางการท่องเที่ยวโดยรถไฟทั้งจุดพักจุดแวะจุดจอดและพื้นที่นิเวศที่เชื่อมโยงและออกแบบการบริหารจัดการท่องเที่ยวร่วมกับภาคีเครือข่ายและชุมชนท้องถิ่นการพัฒนาเส้นทางและผลิตภัณฑ์ทางการท่องเที่ยวโดยรถไฟสายอีสานดำเนินการใน2เส้นทางได้แก่เส้นทางการท่องเที่ยวโดยรถไฟสายอีสานตอนบนขอนแก่นหนองคายและเส้นทางการท่องเที่ยวโดยรถไฟสายอีสานตอนล่างนครราชสีมาอุบลราชธานีโดยความร่วมมือกับการรถไฟแห่งประเทศไทยภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐภาคประชาสังคมภาคเอกชนและชุมชนท้องถิ่นในพื้นที่รวมทั้งความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเช่นมหาวิทยาลัยมหาสารคามมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมามหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์และมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีโดยมีมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางเป็นซึ่งประสบความสำเร็จจากการพัฒนาการท่องเที่ยวโดยสายเหนือเป็นที่ปรึกษาในการดำเนินโครงการในครั้งนี้ผลจากการดำเนินโครงการดังกล่าวจะนำไปสู่การเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจจากการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจสร้างสรรค์โดยมีการท่องเที่ยวโดยรถไฟเป็นเครื่องมือในการกระจายรายได้จากเมืองหลักไปสู่เมืองน่าเที่ยวและชุมชนท้องถิ่นนำไปสู่การกระจายรายได้อย่างทั่วถึงและช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืนตลอดจนการเชื่อมโยงเครือข่ายการท่องเที่ยวโดยรถไฟทั้งในภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้ตลอดจนการเชื่อมโยงการท่องเที่ยวโดยรถไฟกับประเทศเพื่อนบ้านในอนาคตในนามของคณะผู้จัดงานขอกราบขอบพระคุณทุกภาคส่วนที่ได้ร่วมมือขับเคลื่อนกิจกรรมอันเป็นประโยชน์ในครั้งนี้ให้มีคุณค่าบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเรียนเชิญท่านประธานได้ให้เกียรติเปิดงานในลำดับต่อไปขอขอบพระคุณครับเรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีร้อยตรีสรมงคลมงคลศิริท่านรองอธิการบดีมหาได้มหาสารคามท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมท่านผู้บริหารการรถไฟแห่งประเทศไทยท่านผู้แทนหน่วยงานแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านครับผมมีความรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดการท่องเที่ยวโดยรถไฟสายอีสานสู่การใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์
และส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์รอบปฐมฤกษ์โดยขบวนรถพิเศษโดยสาร SRT Royal Blossom ในครั้งนี้กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมให้ความสำคัญกับการพัฒนาองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศในหลายมิติโดยมีสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมและหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศเป็นหน่วยสำคัญที่เป็นกลไกในการผลักดันการพัฒนาวิจัยไปสู่การใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์หรือที่เรียกกันว่า Research Utilization หรือ RU เพื่อเร่งรัดการพัฒนาเศรษฐกิจและเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันของประเทศการผลักดันให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางเมืองท่องเที่ยวหรือที่เรียกกันว่า Tourism Hub เป็นหนึ่งใน 8 วิสัยทัศน์ของรัฐบาลนะครับที่คือวิสัยทัศน์ Ignite Thailand อันเป็นโรดแมปขับเคลื่อนประเทศให้ก้าวหน้าไปสู่เป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนการท่องเที่ยวโดยการรถไฟเป็นปัจจัยหนึ่งที่มีส่วนในการผลักดันนโยบายดังกล่าวให้ประสบความสำเร็จเนื่องจากเป็นการเดินทางท่องเที่ยวที่ปลอดภัยสะดวกสบายและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกทั้งยังเป็นการเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้พบกับประสบการณ์ใหม่ๆในการเดินทางไปสัมผัสกับความงดงามของธรรมชาติและความหลากหลายทางวัฒนธรรมเป็นการเปิดพื้นที่ใหม่ในการสร้างสรรค์สินค้าบริการและกิจกรรมการท่องเที่ยวในชุมชนท้องถิ่นซึ่งเรื่องนี้ผมได้รับการเล่าจากมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางนะครับว่าสายเหนือท่องเที่ยวไปแล้วก็จอดอยู่ที่สวนทุเรียนที่อุตรดิตถ์ท่านก็แวะซื้อทุเรียนกันวันนั้นยอดขายทุเรียนคงจะหลินลับแลหลงลับแลขายได้เป็นแสนบาทนั่นคือสิ่งที่เป็นการทำแล้วได้ประโยชน์ที่เห็นกับตาในทันใดท่านแขกผู้มีเกียรติครับหน่วยบริหารและจัดการด้านการเพิ่มความเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศได้สนับสนุนการวิจัยและพัฒนาการท่องเที่ยวโดยรถไฟสู่การใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์และส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์มาอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ปี 2564 อย่างที่ท่านรองผู้อำนวยการได้เล่าให้พวกเราฟังว่าเริ่มต้นที่สายเหนือเริ่มต้นมาจากสายเหนือโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางซึ่งได้รับการตอบรับอย่างดียิ่งจากนักท่องเที่ยวจนเกิดกิจกรรมการท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องเรื่อยมาในขณะเดียวกันโครงการนี้ก็ได้ขยายผลไปยังการท่องเที่ยวเส้นทางรถไฟสายใต้วันนี้ท่านรองอธิการบดีของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาท่านก็มาดูงานอยู่นะครับโดยราชภัฏสงขลาก็จะรับผิดชอบเรื่องนั้นและสายอีสานโดยมหาวิทยาลัยสารคามและมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยและเมื่อสักครู่ท่านก็บอกว่าท่านตอนบนก็จะมีมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนครราชสีมาเข้ามาเป็นผู้ประสานซึ่งเป็นหน่วยงานของกระทรวงอวนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นการได้รับความร่วมมือกับการรถไฟแห่งประเทศไทยตามนโยบายการปรับปรุงการบริการการเพิ่มจำนวนผู้โดยสารโดยการพัฒนาเส้นทางการท่องเที่ยวรถไฟทุกภูมิภาคของการรถไฟแห่งประเทศไทยดังนั้นการพัฒนาการท่องเที่ยวโดยรถไฟจึงเป็นโอกาสที่สำคัญประการหนึ่งครับในการที่จะพัฒนาการวิจัยสู่การใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์โดยการเปิดประสบการณ์ใหม่ของการท่องเที่ยวเชื่อมโยงเส้นทางท่องเที่ยวจากเมืองหลักสู่เมืองน่าเที่ยวเชื่อมโยงการพัฒนาโครงข่ายการขนส่งระบบทางรางของประเทศตลอดจนการเชื่อมโยงการท่องเที่ยวโดยรถไฟกับประเทศเพื่อนบ้านอันนำไปสู่เป็นศูนย์กลางเมืองท่องเที่ยวและการพัฒนาที่ยั่งยืนในอนาคตที่ผมได้เรียนท่านไปสักครู่ว่านี่คือ Ignite Thailand ส่วนหนึ่งในนามของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมผมขอบพระคุณคณะทำงานตลอดจนภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่ได้ร่วมกันขับเคลื่อนการท่องเที่ยวโดยรถไฟสู่การใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์และส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ในวันนี้
บัดนี้ได้เวลาอันสมควรผมขอเปิดการท่องเที่ยวโดยรถไฟสายอีสานสู่การใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์และส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์รอบปฐมฤกษ์และขอให้การดำเนินงานประสบความสำเร็จตามความมุ่งหมายทุกประการขอให้การเดินทางโดยรถไฟไปท่องเที่ยวของท่านทุกท่านในวันนี้จงไปโดยสวัสดิภาพสะดวกสบายและมีความสุขท่ามกลางอากาศเย็นๆทางภาคเหนือในทางภาคอีสานในเวลานี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านครับ ขอบพระคุณท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงการศึกษาวิทยาศาสตร์และวิจัย